จังหวัดตากในวันที่สายฝนโปรยปลายปกคลุมผืนป่าตะวันตกจนกลายเป็นม่านมัวสำหรับนักเดินทางที่ขับรถผ่านเส้นทางสายเอเชียเสียงฝนที่กระทบหลังคารถอาจเป็นดนตรีที่ช่วยขับกล่อมความเหงาในการรอนแรมแต่สำหรับคนในพื้นที่ที่เติบโตมาใต้เงาของดอยลึกเรารู้ดีว่าพายุฝนที่โหมกระหน่ำกลางหุบเขาเขียวมักจะชะล้างเอาความลับที่ถูกฝังลึกอยู่ใต้รากไม้ให้กลับมามีตัวตนอีกครั้งวันนี้ผมจะพาทุกท่านก้าวล่วงเข้าไปในพื้นที่ที่ความเจริญยังเอื้อมไม่ถึงพื้นที่ใจกลางป่าลึกที่ถูกเรียกขานว่าเป็นที่ดินต้องอาถรรพ์และเป็นที่ตั้งของบ้านไม้สักหลังใหญ่ที่ซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้บ้านที่สร้างทับซ้อนกันอยู่บนปากบ่อบาดาลซึ่งครั้งหนึ่งเคยนองไปด้วยหยาดโลหิตณบ้านของผู้ใหญ่เดชย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2535คุณพงษ์หัวหน้าพนักงานขายหนุ่มผู้เชื่อมั่นในหลักการทางวิทยาศาสตร์และโครงสร้างเหล็กสแตนเลสเขาได้รับภารกิจสำคัญในการเดินทางไปพิสูจน์เครื่องกรองน้ำรุ่นล่าสุดโดยมีโจทย์ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้คือการเปลี่ยนน้ำสีเลือดในบ่ออาถรรพ์ให้กลับมาใสสะอาดดังเดิมทันทีที่เขาก้าวเท้าผ่านธรณีประตูไม้สักหนาเข้าไปลมเย็นประหลาดพัดวูบเข้าปะทะหน้าจนขนลุกสู้มันไม่ใช่ความหนาวจากไอฝนภายนอกแต่มันคือความเย็นเยือกที่เสียดแทงลึกเข้าไปถึงกระดูกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องเขามาจากมุมมืดบนเพดานสูงและมีกลิ่นดอกพิกุลเน่าโชยมาแตะจมูกคล้ายเป็นคำเตือนว่าแขกผู้มาเวียนในคืนนี้อาจไม่ได้กลับออกไปพร้อมลมหายใจเดิมเรื่องมันเริ่มตอนที่เราไปถึงหุบเขาเขียวนั่นแหละครับคุณพงษ์เริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่ยังแฝงความประหม่าผมมาพร้อมกับทีมงานอีก4 คนมีทั้งช่างวิทย์ที่เก่งเรื่องเทคนิคสมคิดเซลส์แมนจอมกะหล่ำประเสริฐคนขับรถใจส่อและลุงจันทร์พรานเก่าในพื้นที่ที่คอยระวังหลังให้เราด้วยปืนคู่ใจเป้าหมายของพวกเขาคือบ่อบาดาลหลังบ้านผู้ใหญ่เดชที่น้ำพุ่งออกมาเป็นสีแดงฉานและมีกลิ่นคาวคลุ้งช่างวิทย์รีบเช็คอุปกรณ์ทันทีพี่พงษ์ครับน้ำนี่มีคราบสนิมเหล็กเข้มข้นจนผิดปกติผมต้องเพิ่มสารกรองแอนทราไซต์และแมงกานีสให้แน่นเป็น2 เท่าไม่งั้นระบบพังแน่ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นพวกคุณกลับไปเถอะอย่ามาเสียเวลากับบ้านที่ตายไปแล้วหลังนี้เลยเสียงของผู้ใหญ่เดชดังขึ้นแกนั่งอยู่บนแคร่ไม้แววตาที่เคยดุดันกลับดูว่างเปล่าและเศร้าหมองน้ำในบ่อนี้มันแดงด้วยความทรงจำที่ล้างไม่เคยออกผมลองมาทุกทางแล้วแต่น้ำมันก็ขุ่นเหมือนหัวใจของคนเป็นพ่อที่มันแตกสลายไปนานแล้วในโลกของผมความจริงพิสูจน์ได้ด้วยหลักการกรองครับผู้ใหญ่ผมขอโอกาสให้พวกเราได้ช่วยเถอะครับคุณพงษ์ตอบแต่ลุงจันทร์กลับสะกิดแขนเขาเบาๆคุณพงษ์ครับคืนนี้ล็อกประตูห้องให้ดีอย่าเปิดออกมาถ้าไม่ได้ยินเสียงเรียกชื่อจากคนในทีมเราจริงๆนะครับเที่ยงคืนเป๊ะบรรยากาศรอบบ้านเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหยดน้ำที่รั่วจากก๊อกน้ำเก่าๆทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นครืดครืดมันไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าแต่มันเหมือนเสียงใครบางคนกำลังลากของหนักๆไปบนพื้นไม้กระดานหน้าห้องนอนเสียงนั้นเชื่องช้าหนักแน่นจนมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูคุณพงษ์ตัดสินใจคว้าปืนพกคู่ใจและไฟฉายค่อยๆแย้มประตูออกไปแสงไฟตัดความมืดสาดไปกระทบร่างที่กองอยู่บนพื้นชานเรือนหัวใจเขาแทบหยุดเต้นร่างนั้นเป็นหญิงสาวในชุดผ้าถุงขาดวิ่นแต่ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปกลับไม่มีขาเธอกำลังใช้ปลายนิ้วที่เหลือแต่กระดูกตะเกียบตะกายลากลำตัวที่เปื้อนเลือดไปกับพื้นไม้และเมื่อเธอกระทบแสงใบหน้าที่เงยขึ้นมากลับมีเบ้าตาที่ว่างเปล่ามีเพียงคราบสีดำคล้ำไหลทะลักออกมาแทนน้ำตากลิ่นคาวเลือดผสมดอกพิกุลเน่ารุนแรงจนแทบสำลัก
น้ำข้าหิวน้ำของข้าขุ่นเหลือเกินด้วยความตกใจและกลัวถึงขีดสุดปั้งปั้งเสียงกำปนาตดังสนั่นแสงวาบจากปากกระบอกปืนทำให้เห็นใบหน้าซีดเผลิดนั้นชัดขึ้นในเสี้ยววินาทีแต่กระสุนกลับทะลุผ่านร่างนั้นไปฝังที่เสาเรือนดังยิงใส่ธาตุอากาศเธอกรีดร้องโหยหวนและพุ่งร่างเข้ามาหาความกลัวครอบงำจนร่างกายรับไม่ไหวทั้งคณะต่างหน้ามืดและหมดสติไปในความมืดมิดนั่นเองคุณพงษ์สะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแสงแดดรำไรลอดผ่านร่องไม้ลงมาลุงจันทร์พาพวกเขาลงไปที่บ่อบาดาลทันทีช่างวิทย์ใช้รอกดึงปั๊มน้ำเก่าขึ้นมาจากก้นบ่อและเมื่อวัตถุนั้นพ้นขอบบ่อขึ้นมาทุกคนถึงกับสะอึกในใบพัดของปั๊มน้ำโบราณตัวนั้นมีเศษผ้าสิ้นสีซีดและกระดูกส่วนขามนุษย์ติดคาอยู่บัวลาลูกสาวของผู้ใหญ่เดชไม่ได้แค่ตกบ่อตายแต่เธอถูกใบพัดปั๊มน้ำเกี่ยวผ้าสิ้นและขากระชากร่างลงไปอย่างทารุณดวงตาของเธอกระแทกกับขอบบ่อจนแตกสลายน้ำสีแดงที่เห็นจึงไม่ใช่แค่สนิมเหล็กแต่มันคือคราบออกไซด์ที่กัดกร่อนจากเครื่องสูบน้ำที่ฝังติดคาอยู่กับร่างของลูกสาวเขามาเนิ่นนานหลาย10 ปีคุณพงษ์สั่งให้ช่างวิทย์ติดตั้งเครื่องกรองน้ำทันทีพวกเขากรองน้ำจากบ่อที่เคยเป็นจุดจบของชีวิตผ่านชั้นสารกรองจนกระทั่งหยดน้ำที่ออกมาใสบริสุทธิ์ดุจน้ำค้างกลางหาวเขาประคองขันน้ำใสนั้นยื่นให้ผู้ใหญ่เดชผู้ใหญ่ครับดื่มน้ำนี้เถอะครับมันคือความตั้งใจของพวกเราที่อยากให้บัวลาได้พบกับความสะอาดและสงบเสียทีน้ำนี้จะชำระล้างความเจ็บปวดในใจของทุกๆคนเองครับเมื่อนำน้ำนั้นไปรินลงที่ขอบบ่อบรรยากาศที่เคยหนักอึ้งก็พลันเบาสบายลมพัดโชยมาพาเอากลิ่นหอมสดชื่นของดอกพิกุลจริงๆมาปะทะหน้าเป็นสัญญาณว่าดวงวิญญาณได้รับการดับกระหายด้วยน้ำใจและน้ำใสที่ตั้งใจมอบให้แล้วหลังจากวันนั้นน้ำในบ่อก็กลับมาใสบริสุทธิ์ดั่งเดิมคุณพงษ์ทิ้งท้ายไว้ว่าเครื่องกรองน้ำของผมอาจจะกรองสิ่งสกปรกได้ทุกชนิดแต่สิ่งที่ยากที่สุดที่ผมเคยทำคือการกรองเอาความทุกข์ออกจากใจของวิญญาณและคนเป็นในคืนนั้นครับหากคุณหลงไหลในความลี้ลับของอาถรรพ์และเรื่องราวสยองขวัญที่ร้อยเรียงด้วยหลักการและเหตุผลแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดการเดินทางเข้าสู่มิติเร้นลับในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ